สวัสดีครับ dongit.com ครับเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับไฟล์ Excel ที่เคยทำงานด้วยกันมาดีๆอยู่ๆก็เกิดอาการอืดเปิดช้าโหลดนานหรือบางทีก็ค้างไปเลยทั้งที่ข้อมูลก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากมายหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเพราะสูตรซับซ้อนหรือคอมพิวเตอร์ของเราเริ่มไม่ไหวแต่หนึ่งในผู้ไลฟ์ตัวจริงที่ซ่อนอยู่คือขยะที่มองไม่เห็นในไฟล์ของเรานั่นเองครับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีจัดการเจ้าขยะพวกนี้ด้วยเทคนิคที่ปลอดภัยและเร็วที่สุดรับรองว่าไฟล์ของคุณจะกลับมาลื่นเหมือนเดิมแน่นอนครับสาเหตุของขยะพวกนี้ส่วนใหญ่มาจากการที่เราคัดลอกข้อมูลจากเว็บหรือโปรแกรมอื่นๆมาแปะใน Excel ครับมันจะมีวัตถุเล็กๆหรือกล่องข้อความว่างๆติดมาด้วยพอสะสมมากๆเข้าก็จะทำให้ไฟล์เราทำงานหนักขึ้นจนอืดอย่างที่เห็นนี่แหละครับวิธีแก้ที่หลายคนเคยเห็นคือการใช้ F5 เลือก Object ทั้งหมดแล้วค่อยๆกด Ctrl คลิกเอาอันที่สำคัญออกซึ่งถ้าไฟล์มีขยะเป็นร้อยชิ้นวิธีนั้นไม่เวิร์คครับช้าและเสี่ยงโปรแกรมค้างมากวันนี้เราจะใช้วิธีที่ดีกว่าปลอดภัยกว่าเรียกว่าเทคนิคย้ายตัวประกันแล้วเคลียร์พื้นที่ครับคอนเซปต์คือเราจะย้ายของสำคัญที่เราต้องการเก็บออกไปไว้ในที่ปลอดภัยชั่วคราวก่อนแล้วค่อยกลับมาลบทุกอย่างในชีตนั้นทิ้งไปเลยครับมาดูวิธีทำกันเลยก่อนอื่นให้เราสร้างชีตใหม่ขึ้นมา1ชีตครับตั้งชื่อว่าเทมหรือที่พักก็ได้เอาไว้สำหรับเก็บของสำคัญของเราชั่วคราวกลับมาที่ชีตเดิมครับให้กดปุ่ม Ctrl บนคีย์บอร์ดค้างไว้แล้วใช้เมาส์คลิกเลือกเฉพาะ Object ที่เราต้องการเก็บไว้เท่านั้นเช่นกราฟโลโก้รูปภาพปุ่มกดต่างๆครับการเลือกของที่ต้องการไม่กี่ชิ้นเร็วกว่าไล่เอาขยะออกเป็นร้อยๆชิ้นแน่นอนเมื่อเลือกของสำคัญครบแล้วให้กด Ctrl X เพื่อตัดครับจากนั้นไปที่ชีทเทมแล้วกด Ctrl V เพื่อวางตอนนี้ของสำคัญของเราก็ย้ายมาอยู่ในที่ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วครับกลับมาที่ชีทเดิมของเราที่ตอนนี้ว่างเปล่าให้กดปุ่ม F5 แล้วคลิก Special จากนั้นติ๊กเลือก Object แล้วกดโอเคได้เลยครับ Excel จะทำการเลือกขยะที่เหลืออยู่ทั้งหมดให้เรากดปุ่ม Delete บนคีย์บอร์ดได้เลยครับไม่ต้องกังวลเพราะของสำคัญทั้งหมดอยู่อีกที่หนึ่งแล้วยอดเยี่ยมครับตอนนี้ให้เรากลับไปที่ชีทเทมเพื่อตัดของสำคัญของเรากลับมาวางไว้ที่ชีทเดิมครับเมื่อนำของกลับมาครบแล้วก็ลบชีทเทมทิ้งไปได้เลยครับเสร็จสิ้นภารกิจจากนั้นทำการเซฟไฟล์ครับและนี่คือผลลัพธ์ครับจะเห็นว่าขนาดไฟล์ลดลงไปเยอะมากและเปิดใช้งานได้รวดเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับวิธีนี้อาจจะดูหลายขั้นตอนหน่อยแต่รับรองว่าได้ผลและปลอดภัยกับไฟล์งานของเราที่สุดครับหวังว่าเทคนิคนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe ให้ช่องน้อง IT.com เพื่อไม่พลาดคลิกดีๆแบบนี้ครับใครเคยเจอปัญหานี้แก้ด้วยวิธีไหนกันบ้างลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้น้อง IT.com ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ